ครับผมทักทายพี่ทักทายน้องครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นคูนชาแนลครับผมติดตามกันต่อไปกับ EP3ครับผมเส้นทางระหว่างหนองเรืออำเภอหนองเรือนะครับถึงบ้านศรีบุญเรืองนะครับเป้าหมายของเราก็คือบ้านศรีบุญเรืองครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กด Subscribe กดผู้ละ1ไลค์นี่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิป นะครับผมสิได้หาคลิปดีๆสรรสร้างสู่พี่สู่น้องเบิ่งกันต่อไปครับผมดูเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าซีเรียสอย่าเครียดครับผมให้เบิ่งบรรยากาศซองฟังทางกันไปเรื่อยๆครับนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาให้พี่น้องฟังเสียงพิณเสียงแค้นอีกคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพอได้มนต์นะครับเพิ่นนั่งเฮ็ดงานอยู่ฟังเสียงพิณเสียงแค้นเบิ่งบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนอกบ้านนาเฮาไปกันเรื่อยๆครับผมบรรยากาศช่วงนี้กำลังเขียวกะจีครับผม ช่วงฤดูเข้าวน้ำกำลังสิได้เก็บเกี่ยวครับขอแสดงความเสียใจน้ำกับผู้ที่น้ำท่วมเด้อครับเด้อนะครับฝากไว้อย่าฝ่าเบื่อกันอย่าฝ่าเบื่อกันเอาเงาเสียงพินเสียงแคนครับผม
ฮอดแล้วครับพี่น้องญาติมิตรที่เคารพรักทุกท่านถึงที่หมายแล้วครับแยกบ้านศรีบุญเรืองครับฝากไว้นะครับฝากพี่ต้นน้องนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผมขอบคุณ FC ที่กดติดตามที่ผ่านมานะครับหวังว่าคงสิติดตามกันต่อไปเรื่อยๆอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความบันเทิงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมฮอดแล้วครับที่หมายครับผมบ้านศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผมฝากพี่ต่อน้องไว้สมีครับผมขอขอบคุณและสวัสดีครับ